สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะวิธีสร้างแพทเทิร์นกระโปรงต่อสะโพกย้วยนะคะด้านล่างเป็นกระโปรงทรงยาวเพื่อนๆนะคะสร้างแพทเทิร์นกระโปรงพื้นฐานขึ้นมาก่อนตัวนี้จะสร้างกระโปรงหน้าและหลังเท่ากันจะสร้างแผ่นเดียวนะคะจะสร้างแผ่นเดียววางทบกระดาษเลยนะคะวางทบกระดาษหาตัวเราจะตีกรอบกระโปรงก่อนการตีกรอบกระโปรงนะคะนำสะโพกหาร4ได้ตัวนี้สะโพกจะไม่บวกนะคะเพราะว่าจะตัดพอดีเชฟถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่กลัวฟิตบวกไป1นิ้วก็ได้นะแล้วแต่เราแต่ตัวนี้ก็ไม่บวกนะเพราะก้อยเป็นคนวัดตัวเองก็จะใช้สะโพกจริงหาร4เลยสะโพกหาร4วัดจากริมกระดาษหน้าตัวเราที่เราทำเป็นสันทบนะคะวัดออกไปเลยเท่ากับรอบสะโพกที่เราหาร4ได้นะคะวัดออกไปเลยค่ะสะโพกหาร4วัดจากริมกระดาษหน้าตัวเราตีตรงตีกรอบกระโปรงก่อนนะคะจากริมกระดาษนะคะขวามือเราวัดลงมา10เซนนะคะ10เซนมาตรฐานเป็นสะโพกบน20เซนมาตรฐานเป็นสะโพกล่างนะคะนี่ค่ะวัดจากริมกระดาษลงมาเลยค่ะ10เซนนะ20เซนจากริมกระดาษเป็นสะโพกล่างนะคะแล้วขีดเส้น20เซนที่เราวัดจากริมกระดาษลงมาเป็นเส้นสะโพกล่างนะคะเส้น10เซนที่เราวัดลงมาเป็นเส้นสะโพกบนนะคะจากริมกระดาษนะคะความยาวของกระโปรงที่เรากำหนดความยาวกระโปรงเท่าไหร่วัดความยาวลงมาเลยค่ะนะคะตีเส้นตีกรอบกระโปรงเราได้แล้วนะคะเอวหาร4นะคะเอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากสันทบกระดาษหน้าตัวเราออกไปนะคะในส่วนของรอบเอวหาร4นะคะนี่ค่ะติ๊กเข้มเส้นที่เราตีกรอบกระโปรงวัดเข้ามาในส่วนของคือการทำกระโปรงนะคะเราจะได้2เกรดหรือเกรดเดียวมันขึ้นอยู่กับหุ่นและทรงของเราสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สะโพกใหญ่เอวเล็กก็จะได้อยู่ที่ประมาณ2เกรดเวลาเราสร้างนะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เอวหนาสะโพกเล็กนะไม่จำเป็นจะต้องเป็น2เกรดทำเกรดเดียวก็ได้และจำนวนการโค้งของสะโพกตรงนี้จะน้อยจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับหุ่นของเราตรงนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะตรงนั้นไม่ต้องไปซีเรียสตัวนี้ก็จะวัดจากเส้นสะโพกตรงนี้เข้ามานะคะจากจุดเส้นสันทบกระดาษเท่ากับเอวเราหาร4ได้ติ๊กเอาไว้เข้มๆนะคะจากเส้นที่เราตีเส้นตรงจุดนี้วัดเข้ามา2เซนนะ2เซนหรือ2เซนครึ่งเราจะได้มีเนื้อที่โค้งในส่วนของสะโพกนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็โค้งเลยนะคะวางจากเส้นที่เราจุดหาเส้นสะโพกล่างนะคะนี่ค่ะการสร้างกระโปรงนะคะมันจะมีการสร้างหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะแล้วเราวัดเลยว่าจากจุดนี้ว่ากี่นิ้วกี่เซนเหลือกี่เซนกี่นิ้วนะคะนี่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดนะคะวัดดูถ้าเกิดเขาเกินจากจุดนี้เกินไป3เซนเราจะต้องทำเป็น2เกล็ดแล้วนะแต่ถ้าได้2เซนทำเกล็ดเดียวก็ได้3เซน4เซน5เซนจากจุดนี้นะเราจะต้องแบ่งเป็น2เกล็ดแล้วนะคะเพราะว่าเราทำเกล็ดเดียวแล้วเกล็ดจะยาวไปตัวนี้ของก้อยวัดได้4เซนฉะนั้นก็จะทำอยู่ที่2เกล็ดนะคะ4เซนจดเอาไว้ได้4เซนจากจุดนี้ได้4เซนจากจุดที่เราโค้งสะโพกแล้วเรียบร้อยหาเส้นสันทบกระดาษตรงนี้หาร3นะคะหาร3จากจุดนี้มาจุดนี้หาร3ค่ะนี่ค่ะหาร3หาร3ช่องนะคะเราจะเฉลี่ยตรงจำนวนเกล็ดตรงนี้ที่เราวัดได้กี่เซนนะคะเราจะแบ่งให้ได้เท่ากันนะคะจากจุดนี้เราหาร3เสร็จติ๊กเอาไว้เข้มๆจากเส้นด้านข้างสะโพกของเราที่เราติ๊กเอาไว้นะคะเพื่อนๆดูให้ดีนะอันนี้เป็นเทคนิคของช่างนะคะจากจุดนี้นะเราวัดเข้ามาตรงเส้นสันทบเลยเท่ากับจำนวนเกล็ดที่เราหาร2แล้วตรงนี้4เซนถูกไหมของก้อยได้4เซนของเพื่อนๆได้กี่เซนก็คือจดตัวเลขเอาไว้4เซนเราจะแบ่ง2เกล็ดให้ได้เท่ากันก็คือเกล็ดละ2เซนจากเส้นที่เราจุดเอาไว้ตรงนี้เราจะวัดเข้ามาหาสันทบกระดาษก็คือตรงกลางหน้าของเรานะ2เซนนะคะ2เซนนี่ค่ะนี่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดนะคะ2เซนต่อมา
เกล็ดที่อยู่ตรงกลางหน้าของเราตรงนี้เราจะตีตรงลงมาก่อนนะคะตีตรงลงไปก่อนนี่ค่ะตรงเส้นสะโพกบนแบ่งข้างละเท่ากันคือข้างละ1 เซนนี่ค่ะตีนะคะในส่วนของเกล็ดอันนี้เกล็ดแรกที่อยู่ตรงกลางหน้าของเรานะคะเกล็ดนี้ตรงจุดที่เราหาร3คือเส้นนี้ถูกไหมคะแล้วเราวัดมาหากลางหน้าเรา2 เซนทีนี้เราก็จะแบ่งครึ่งกลางตรงนี้เพื่อที่จะตีเป็นศูนย์กลางของเกล็ดด้านข้างนะคะเพื่อนๆไม่งงนะนี่ค่ะจากจุดนี้หาร3นะก็จะได้เส้นนี้เทคนิคนะคะเราจะได้เกล็ดที่สวยนะนี่หาร3หาร3นะคะหาร3คือจุดนี้จุดเปลี่ยนก็คือตรงด้านของเกล็ดด้านข้างนะคะนี่คือหาร3สังเกตได้ว่าเกล็ดที่อยู่ตรงกลางหน้าของเราจะใช้กึ่งกลางแบ่งเกล็ดนะคะแต่ด้านข้างที่อยู่ติดกับสะโพกของเรานะคะเราจะผลักเข้ามาตรงกลางหน้านะคะอันนี้ไม่งงนะก็ไปต่อนะพอเราวาดเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะเราก็แต่งเกล็ดซะตรงกลางหน้าวัดลงมาประมาณ 0.75 นะคะครึ่งเซนหรือ 0.75 นะคะตัดออกไปเลยในส่วนของชายของกระโปรงนะคะตีปลายสอบเข้ามาก่อนนะคะ2 เซนครึ่งจากจุดนี้วัดเข้ามา2 เซนครึ่งนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งของเราก่อนที่เราจะตีสอบนะคะเพื่อนๆขาเราดูด้วยว่าเราหน้าขาใหญ่ไหมหรือว่าหน้าขาลูกค้าใหญ่ไหมนะคะก่อนที่เราจะตีสอบถ้าปกติแล้วนะก็จะประมาณ5 เซนนะคะประมาณ5 เซนแล้วตีสอบหรือไม่ก็ตีตรงเส้นสะโพกเลยแต่ถ้าหน้าขาใหญ่นะคะวัดลงมาประมาณ8 เซนแล้วเราค่อยเริ่มตีปลายสอบนะคะอันนี้แล้วแต่หุ่นและทรงของแต่ละท่านนะคะนี่ค่ะตีเสร็จเราตัดออกไปเลยนะคะจะตัดออกไปเลยในส่วนของตรงเส้นนี้กดรอยออกไปใส่แผ่นกระดาษที่เราทบไว้ข้างล่างนะคะนี่ค่ะกดรอยออกไปเลยค่ะกระดาษของก้อยสีขาวเวลาก้อยกดมันเป็นปลูกไข่ปลาก้อยมองเห็นได้ชัดนะคะมีเพื่อนๆบางท่านสงสัยนะว่าก้อยมองเห็นเหรอมองเห็นค่ะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นก็ใช้คาร์บอนสีนะคะใช้คาร์บอนสีกดรอยกระดาษตรงนี้ของก้อยแหว่งไปแป๊บหนึ่งนะคะกดรอยออกมาให้เต็มแผ่นเลยนะคะมาดูวิธีแยกย้วยนะว่าเราจะแยกมุมกระดาษยังไงให้กระโปรงเขาออกมาทรงแบบเหมือนในหน้าปกเลยนะคะเส้นสะโพกบนค่ะกลางหน้าและกลางหลังนะคะเกล็ดที่เรากลิ้งออกมา
ออกไปเลยค่ะในส่วนของเรากางออกมาเต็มแผ่นนะคะตรงจุดของที่เราจะติดซิปนะคะนี่ค่ะแล้วก็วัดลงมาเราจะติดซิปตรงเส้นสะโพกก็คือจากจุดเอวลงมาประมาณ20 เซนหรือประมาณ8 นิ้วนะคะปกตินะนี่ค่ะทีนี้เขาจะต่อในการต่อนะคะในช่วงข้างล่างนะคะเราแยกแผ่นเดียวจากเส้นสะโพกนะคะเราจะต่ออยู่ตรงเส้นสะโพกบนคือจุดนี้ขีดเอียงลงไปนะคะ3 ช่องอันนี้เราก็ใช้กะตามความยาวของส่วนของด้านข้างว่าเราจะอยู่ให้เขาต่อเอียงระดับไหนอันนี้ใช้ดุลพินิจของเรานะคะต่อเอียงนี่ค่ะเขาจะอยู่ตรงเส้นสะโพกนะสะโพกบนในส่วนของด้านข้างนะตีเอียงนะคะตีเอียงลงไปถามว่าตรงนี้กี่เซนจากจุดนี้ลงมากี่เซนให้เพื่อนๆสังเกตนะคะให้เพื่อนๆสังเกตระหว่างเส้นสะโพกเนี่ยเส้นสะโพกและเส้นความยาวของกระโปรงของเราอะตรงชายด้านล่างของเราอะเราแบ่งครึ่งนะคะทีนี้นะคือความยาวของกระโปรงของแต่ละท่านอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าจะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกว่าคุณจะต้องวัดจากเส้นสะโพกลงมากี่เซนกี่นิ้วถึงจะจุดเป็นเส้นที่เราจะขีดได้ให้เพื่อนๆกะก็คือจากเส้นสะโพกของเราและเส้นความยาวของกระโปรงของเรานะคะแล้วหาร2แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งแล้วก็โยงมาหาเส้นสะโพกบนฝั่งนี้นะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดตรงเลยมันจะเป็นเส้นที่ไม่สวยมันจะตรงทื่อไปฉะนั้นเราจะใช้ในส่วนของไม้บรรทัดโค้งใช้โค้งแต่งเส้นมันแล้วแต่มือเรานะคะเพื่อนๆค่ะมันขึ้นอยู่กับมือของเราแล้วเราก็ตัดออกไปนะคะในการที่เราจะตัดแยกย้วยเราต้องการให้เขาตกย้วยตรงไหนนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับเราจะขีดเส้นด้วยนะคะตรงนี้ตรงจุดกลางจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะแล้วก็แบ่ง3 ช่องให้ได้เท่ากันนี่ค่ะนี่ค่ะ3 ช่องให้ได้เท่ากันนี่ค่ะ1 2 3 ช่องเห็นไหมคะ1 2 3 1 2 3ใช้กะก็ได้นะคะเราจะแยกย้วยนี่ค่ะตีขึ้นไปเลยค่ะนะคะตัดออกไปเลยค่ะเราจะตัดเลยนะคะตรงนี้เส้นกลางเราจะตัดออกไปเลยก็ขออนุญาตตัดนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเราจะวางมุมกระดาษยังไงการแยกย้วยเราจะได้ย้วยที่สวยเหมือนแบบในหน้าปกเลยนะอันนี้เราก็ตัดไปเก็บชิ้นหน้าและชิ้นหลังไว้เก็บไว้ตัดชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะนำกระดาษมารองเลยค่ะการรองกระดาษนะคะเดี๋ยวก็จะบอกถ้าเราวางมุมผ้านะคะในการเราวางมุมกระดาษเนี่ยเพื่อนๆสังเกตมุมฉากตรงนี้ไหมคะสังเกตมุมฉากของกระดาษตรงนี้นะคะถ้าเราไม่ต้องการกระโปรงย้วยมากเราจะวางมุมฉากก็คือในส่วนของเศษ1/4ของการย้วยนะมุมฉากจะเรียกว่าเศษ1/4ของการย้วยนะแต่ถ้าเป็นเส้นตรงของกระดาษตรงนี้นะคะเวลาเราแยกย้วยเส้นตรงเราจะเรียกว่าครึ่งวงกลมครึ่งหนึ่งของวงกลมถ้าเราแยกย้วยตรงนี้นะคะฉะนั้นในส่วนของในแบบกระโปรงในแบบหน้าปกเขาจะแยกย้วยครึ่งวงกลมนะคะเขาจะแยกย้วยครึ่งวงกลมฉะนั้นก็จะใช้ในการแยกย้วยครึ่งวงกลมของเส้นตรงของกระดาษนะคะก็จะวางแผ่นนี้นะคะจะวางเส้นตรงของกระดาษนะคะจะวางเส้นตรงของกระดาษอย่างนี้เลยช้านิดนึงนะคะนี่ค่ะส่วนที่เราจะตัดออกไปนี่ค่ะจะวางเส้นตรงของกระดาษ
นี่ค่ะถ้าตรงนี้เขาออกไปไม่ได้สม่ำเสมอเราตัดเสริมแยกได้นะคะนี่ค่ะเราตัดเสริมแยกออกไปได้นะนี่ค่ะเดี๋ยวตรงเส้นตรงของกระดาษตรงนี้เราค่อยตีเป็นเส้นตรงลงไปนะคะนี่ค่ะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเพื่อนๆขาว่าแยกเท่าไหร่เราใช้มุมกระดาษเป็นหลักนะเราใช้มุมกระดาษเส้นตรงของกระดาษเป็นหลักเพราะว่าเราจะทำกระโปรงย้วยวงครึ่งวงกลมนะคะหน้าและหลังต่อกันก็จะเป็นวงกลมนะคะด้านหน้าครึ่งวงกลมด้านหลังครึ่งวงกลมค่ะเราจะใช้ในส่วนของนี่ค่ะตรงนี้มันจะเป็นเส้นกลางหน้าของเราก็ค่อยดึงเขาออกไปสำคัญก็คือตรงริมกระดาษตรงนี้ต้องให้เสมอกันนะนี่ค่ะตรงนี้เราจะแยกแค่ดูเป็นคร่าวๆนะคะเพราะว่ากระโปรงเขาไม่เท่ากันด้านซ้ายด้านขวาเขาจะยาวไม่เท่ากันถึงใช้วิธีแยกย้วยแบบนี้นะคะพอแยกเสร็จนะนี่ค่ะเราคร่าวๆไว้ก่อนทีนี้ตรงจุดข้างตรงจุดนี้เราวัดว่ากี่เซนกี่นิ้วนะคะเราวัดว่ากี่นิ้วกี่เซนนี่ค่ะตรงจุดนี้นะก็ต้องให้ได้เท่ากันในส่วนของริมกระดาษตรงจุดนี้นี่ค่ะที่เขาแหว่งไปก็จะต่อกระดาษนะดึงเขาขึ้นมาให้ได้เท่ากับจำนวนของข้างนี้นะคะตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้นะดึงให้สม่ำเสมอกันได้นะคะเพื่อนๆค่ะดึงให้สม่ำเสมอกันอันนี้ก็แค่สาธิตให้ดูแบบเป็นแนวทางแค่นั้นเองว่าการแยกย้วยของทรงกระโปรงที่ไม่เท่ากันนะคะซ้ายขวายาวไม่เท่ากันนี่ค่ะแล้วก็วัดจากจุดนี้ลงไปเลยนะคะนี่ค่ะขออนุญาตตัดนะคะ